ครั้งหนึ่งโลกเคยเกือบถูกครอบครองด้วยนาซีเยอรมันมาก่อนพวกเขานั้นมีเทคโนโลยีต่างๆที่น่าทึ่งมากในสมัยนั้นและหนึ่งในนั้นก็คือจานบินที่ว่ากันว่าได้วิธีการสร้างมาจากอารยธรรมที่เหนือกว่าจากต่างดาวโดยผ่านทางผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งติดต่ออารยธรรมเหล่านั้นผ่านกระแสจิตและในวันนี้เราจะขอนำท่านไปรู้จักกับเธอและเรื่องราวอันน่าทึ่งของ7ข้อรู้จักมาเรียออซิกคนทรงผู้อยู่เบื้องหลังจานบินของนาซีครับขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้รถมือ2มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดี 1. มาเรียออซิกเธอคือใครมาเรียออซิกเป็นคนทรงเจ้าชาวโครเอเชียผู้นำของ Vril Society ซึ่งเป็นกลุ่มที่ช่วยค้ำบัลลังก์ฮิตเลอร์ให้มีอำนาจในนาซีเยอรมันซึ่งชี้ให้เห็นว่านาซีนั้นส่วนหนึ่งสร้างขึ้นจากการถูกครอบงำโดยไสยศาสตร์และเรื่องเหนือธรรมชาติและมีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับความลึกลับอื่นๆที่ถูกกล่าวหาในยุคนั้นเช่น UFO และการค้นหาแหล่งพลังงานฟรีเธอเกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 1895 ในซาเกร็บของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีโทมิสลาฟ ออซิกพ่อของมาเรียเป็นสถาปนิกจากซาเกร็บในปี 1894 ระหว่างการเดินทางไปเวียนนาได้พบกับนักเต้นสาวชื่อซาบีนทั้งสองตกหลุมรักกันและแต่งงานกันหลังจากนั้นไม่นานและได้ให้กำเนิดมาเรียในปี 1919 มาเรียย้ายไปมิวนิกกับคู่หมั่นของเธอและเริ่มติดต่อกับทูเล่โซไซตี้สมาคมลับทางการเมืองที่ก่อตั้งขึ้นในมิวนิกหลังสงครามโลกครั้งที่1ไม่นานโดยตั้งชื่อตามเมืองหลวงของรัฐอารยันแห่งแอตแลนติสที่สร้างขึ้นโดยลูกหลานของมนุษย์ต่างดาวที่มาจากอันเดบารันมีความโดดเด่นในฐานะองค์กรที่สนับสนุนพรรคแรงงานสังคมนิยมแห่งชาติเยอรมันหรือนาซีปาร์ตี้ของอดอล์ฟฮิตเลอร์ต่อมาในปี 1922 เธอร่วมกับเพื่อนของเธอนั้นก่อตั้งสมาคมซึ่งเรียกว่า Pan Germanic Society for Metaphysics โดยมีปรัชญาว่าด้วยความจริงในธรรมชาติของเหล่าอุดมการณ์รวมกลุ่มเยอรมันซึ่งเป็นชื่อทางการของ Vril Society นั่นเอง 2. Vril Society คืออะไร Vril Society ก่อตั้งขึ้นโดยมาเรียออซิกและบรรดาเพื่อนของเธอคือซิกรุน กูดรุน ทราวและไฮเก้วัตถุประสงค์คือการได้รับความรู้เกี่ยวกับพลังงาน Vril โดยวิธีทางจิตโดยมีสมาชิกทั้งหมดเป็นหญิงสาวพวกเธอไว้ผมยาวแบบหางม้าซึ่งเป็นทรงผมที่แปลกมากในสมัยนั้นเพราะสาวๆนิยมแฟชั่นทรงผมสั้นสิ่งนี้กลายเป็นลักษณะเฉพาะของสมาชิก Vrilพวกเธอเชื่อว่าผมยาวทำหน้าที่เป็นเสาอากาศจักรวาลเพื่อรับการสื่อสารของมนุษย์ต่างดาวจากที่อื่นทั้งมาเรียและทราวเป็นผู้หญิงที่สวยและผมยาวมากมาเรียผมเป็นสีบรอนซ์และทราวมีผมสีน้ำตาลอย่างไรก็ตามในที่สาธารณะพวกเธอแทบไม่เคยแสดงผมแบบหางม้าเลยและเพื่อระบุตัวตนสมาชิกของ Vril Society จะสวมเหรียญที่มีรูปมาเรียออซิกและซิกรุน2ในผู้ก่อตั้ง3. ติดต่อมนุษย์ต่างดาวผ่านการเข้าทรงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 1924 รูดอล์ฟ เฮสต์นักการเมืองคนสำคัญในนาซีเยอรมันและเป็นรองfüหรอร์ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้ไปเยี่ยมมาเรียที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในมิวนิกร่วมกับรูดอล์ฟ ฟอน เซบาสเทนดรอฟผู้ก่อตั้งทูเล่โซไซตี้และสมาชิกบางคนเพราะต้องการให้มาเรียซึ่งเป็นคนทรงติดต่อกับดิทริส เอการ์ดสมาชิกของทูเล่โซไซตี้ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนเพื่อสร้างการติดต่อกับเอการ์ดทุกคนได้จับมือกันรอบโต๊ะสีดำระหว่างการเข้าทรงดวงตาของมาเรียออซิกกลิ้งไปมาและแสดงเฉพาะสีขาวเท่านั้นเมื่อเธอเอนหลังบนเก้าอี้เธอก็อ้าปากค้างและเสียงของเอการ์ดเริ่มออกมาจากมาเรียและประกาศว่าเขาจำเป็นต้องปล่อยให้เสียงของคนอื่นผ่านเข้ามาพร้อมข้อความสำคัญจากนั้นก็เป็นเสียงแปลกๆระบุตัวเองว่าเป็นชาวซูมีที่อาศัยอยู่ในโลกที่ห่างไกลซึ่งโคจรรอบดาวอัลเดบารันในกลุ่มดาวฤาษีพฤษภตามเสียงพูดซูมีเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งตั้งรกรากอยู่ในโลกเมื่อ500 ล้านปีก่อนในพื้นที่เมโสโปเตเมียเมืองโบราณลาซาซารูบักและนิปรูในอิรักถูกสร้างขึ้นโดยพวกเขาซึ่งเป็นบรรดาผู้ที่รอดชีวิตจากอุทกภัยครั้งใหญ่ของเหตุการณ์น้ำท่วมเรือโนอาห์และได้กลายเป็นบรรพบุรุษของเผ่าอารยันเฮสรู้สึกประหลาดใจส่วนเซบอสเทนดรอฟยังคงสงสัยและขอหลักฐานขณะที่มาเรียยังอยู่ในภวังค์เธอเขียนเครื่องหมายที่ดูแปลกประหลาดหลายบรรทัดซึ่งต่อมาถูกแปลและปรากฏว่า
ข้อความทั้งหมดที่มาเรียเขียนเป็นภาษาซูเมเรียนโบราณซึ่งเป็นภาษาของผู้ก่อตั้งวัฒนธรรมบาบิโลนที่เก่าแก่ที่สุด 4. มนุษย์ต่างดาวสอนสร้าง UFO มาเรียเคยติดต่อกับชาวซูมีมาก่อนในเดือนธันวาคมปี 1919 เธออ้างว่าได้รับการส่งสัญญาณซึ่งเป็นภาษาที่เธอไม่รู้จักแต่มีข้อมูลทางเทคนิคสำหรับการสร้างเครื่องจักรบินได้ซึ่งข้อความที่ส่งมาทางกระแสจิตนี้มาจากอัลเดบารันระบบสุริยะที่อยู่ห่างออกไป68ปีแสงในกลุ่มดาวฤาษีพฤษภเธอมีเอกสาร2กองแรกเขียนข้อความที่อ่านออกได้ส่วนอีกกองมาเรียสงสัยว่าจะเขียนด้วยภาษาตะวันออกโบราณดังนั้นเธอจึงได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มแพนบาบิโลนิสต์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่พิจารณาวัฒนธรรมและศาสนาของตะวันออกกลางและอารยธรรมโดยทั่วไปจากตำนานของชาวบาบิโลนให้ช่วยตรวจสอบปรากฏว่าภาษาลึกลับเป็นภาษาซูเมเรียนโบราณมาริออชิกถามพ่อของเธอว่าเข้าใจแผนงานที่เขียนหรือไม่ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจแต่ได้นำแผนเหล่านี้ไปให้เพื่อนของเขาดร.ออตโต ชูมันศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยมิวนิกดูชูมันรู้สึกทึ่งกับแผนดังกล่าวและกล่าวว่าเรามาสร้างมันขึ้นมาและดูว่ามันทำอะไรได้บ้างจากนั้น Real Society ก็ได้เข้าร่วมกองกำลังกับ Thule Society ในต้นปี 1923 โดย Thule Society เป็นผู้จัดหาเงินทุนและ Real Society เป็นผู้ให้ข้อมูลในการสร้างยานที่เรียกว่า Real Levitator สมาคมลับทั้งสองนี้ถือว่าออตโต ชูมันเป็นบิดาของ Real Levitator และเก็บการพัฒนาเหล่านี้เป็นความลับอย่างดีในช่วงทศวรรษที่ 1920 5. เทคโนโลยีต่างดาวตกถึงมือนาซีในช่วงทศวรรษที่ 1930 นาซีก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยี Real Levitator ได้เพราะพรรคนาซีได้รับการจัดตั้งโดยสมาชิกของสมาคมทูเล่ต่อมาในปี 1939 ชื่อของมันถูกเรียกว่าฮันเนอร์เบลเมื่อเครื่องยนต์ของมันเสร็จสมบูรณ์แต่นั่นก็ไม่ใช่จานบินที่สมบูรณ์จริงๆเพราะมาริออชิกต่อต้านในการนำเทคโนโลยีริวนี้ไปใช้ทำเป็นอาวุธสงครามและเก็บจานบินตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ไว้ในที่ลับในเดือนธันวาคมปี 1943 มาเรียและซิกรุนได้เข้าร่วมการประชุมที่จัดโดย Real Society ที่รีสอร์ทริมทะเลของในเมืองชายฝั่งโคเวฟเช็กวัตถุประสงค์หลักของการประชุมคือเพื่อจัดการกับโครงการอเดบารันซึ่งมีแผนจะส่งเรือ Real 7 ไปที่ดาวอเดบารันซึ่งโครงการนี้ได้มีการหารือกันอีกครั้งในวันที่ 22 มกราคม ปี 1944 ในการประชุมระหว่างฮิตเลอร์ ฮิมเลอร์ และดร. ออตโต ชูมันและคุณเคลแห่ง Real Society การบินทดสอบครั้งแรกในช่องมิติเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 1944 เที่ยวบินทดสอบเกือบจะจบลงด้วยความหายนะเพราะหลังจากทดสอบเที่ยวบิน Real 7 ผิวหนังชั้นนอกดูเก่าและเสียหายหลายจุดราวกับว่ามันบินมาหลายร้อยปีแล้วและไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่ส่วนประกอบหลายอย่างได้รับความเสียหายด้วยในที่สุดโครงการก็ล้มเลิกไปหลังจากที่ฮิตเลอร์เสียชีวิตในปี 1945 ส่วนดร. ออตโต ชูมันถูกนำตัวไปยังสหรัฐอเมริกาหลังสงคราม 6. มาริออซิกหายไปอย่างไร้ร่องรอยต่อมาหลังจากที่นาซีพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาริออซิกก็หายตัวไปอย่างสิ้นเชิงในปี 1945 เอกสารภายในถูกส่งไปยังสมาชิกทุกคนของ Real Society จดหมายที่เขียนโดยมาริออซิกระบุว่าไม่มีใครเหลืออยู่ที่นี่ซึ่งเป็นการประกาศครั้งสุดท้ายของ Real Society และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเคยได้ยินจากมาเรียหรือสมาชิกคนอื่นๆในสังคมนี้อีกเลยสันนิษฐานว่ามาริออซิกและผู้หญิงอีก 4 คนของ Real ได้ไปร่วมกับซูมีในระบบดาราอาเดบารันไม่นานก่อนที่มิวนิกนั้นจะถูกทำลายโดยกลุ่มพันธมิตรทิ้งระเบิด7. ออซิกเรื่องหลอกลวงนักวิชาการบางส่วนคิดว่าออซิกไม่เคยมีอยู่จริงไม่มีรายงานร่วมสมัยใดๆเลยที่ชี้ให้เห็นถึงผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในยุคนาซีซึ่งมีอิทธิพลหรืออำนาจลึกลับว่ากันว่าแนวคิดของริวนั้นอันที่จริงมาจากหนังสือของเอ็ดเวิร์ด บูเบอร์ ลิตตันเรื่อง The Coming Race ที่ตีพิมพ์ในปี 1873 ในจินตนาการของลิตตันนั้นวิวเป็นแหล่งพลังงานที่มีพลังมหาศาลที่แผ่ซ่านไปทั่วคล้ายกับไฟฟ้าซึ่งสามารถรักษาหรือทำลายได้เรียกว่าวิวยาที่ใช้กันภายในโลกกลวงหรือใต้พื้นดินของโลกเราซึ่งมันอาจจะมีอิทธิพลต่อจิตใจและร่างกายของสัตว์และเป็นเวทมนต์ในระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ต่อมาความคิดของลิตตันก็ได้รับความร่วมมืออย่างรวดเร็วจากเฮเลนา เบตรอฟนา บารอสกี้
ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้ก่อตั้งขบวนการเชิงเทวนิยมเธอรวมบทความไว้ใน The Secret Doctrine ของเธอและแนะนำว่าวิลนั้นเป็นอีกชื่อหนึ่งสำหรับพลังงานที่เรียกว่า Masmark ซึ่งเชื่อว่าเคยขับเคลื่อนแอตแลนติสต่อมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนชาวฝรั่งเศส2คนคือฟรังซัว ปาเวลส์และจอร์ก เบอร์ดิเย่เขียนลงในหนังสือขายดีที่ตีพิมพ์ในฝรั่งเศสในปี 1960 ที่มีชื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Morning of the Magicians ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในตำราพื้นฐานของทศวรรษที่ 1960 และมีบทบาทสำคัญในการเสนอแนวคิดนาซีที่พยายามหาทางควบคุมไสยศาสตร์เพื่อช่วยในการขึ้นสู่อำนาจ